ตัวนี้มันเสียนะครับมันติดมันดับนะครับจะมาลองแกะซ่อมดูนะครับอันนี้ลื้อมาจากตัวปั๊มแล้วครับตัวนี้เป็นของฮิตาชิ150 วัตต์นะครับตัวนี้นะฮิตาชิ